ยำใหญ่ค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenก่อนจะบุกเข้ามาบ้านเนี้ยตรวจ ATK อย่างเธออะตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะตรวจแทบจะทุกวันเลยนะคะแม่เหมือนกันเลยอะจมูกพรุนละพรุนแล้วยิ่งลึกยิ่งดีเขาบอกวันนี้นะคะมีคนมาบุกบ้านป้าป้อมถ้าเราลองกลับไปดู EP แรกคนที่มาเร่งให้ป้าป้อมจัดของคนที่มาเร่งให้ป้าป้อมทำต่างๆนานาจำได้ไหมคะคนนี้จริงๆแล้วนี่ก็คือครูก๊อฟซึ่งเป็นผู้ช่วยป้าป้อมมาร่วม10 ปีแล้วค่ะเขาจบคหกรรมมาจริงๆโดยตรงเลยดังนั้นเขาก็จะมีฝีมือเรื่องอาหารอยู่แต่ตอนมาทำงานกับป้าป้อมครั้งแรกนะจริงๆก็ยังไม่ได้เรื่องหรอกเพราะเด็กยังไม่มีประสบการณ์แต่เขาเป็นคนที่มีหน่วยก้านที่ป้าป้อมบอกเอาคนเนี้ยทางผู้ช่วยส่งมากี่คนไม่ถูกใจสักทีถูกใจคนนี้เพราะว่าปากกล้าค่ะ ปากกล้าเหมือนปีกกล้าขาแข็งค่ะตอนนี้คือเขาปีกกล้าขาแข็งแล้วเพราะว่าเขาช่วยป้าป้อมมาเป็นเวลาร่วม10 ปีและช่วยในเรื่องอาหารช่วยทุกอย่างจนกระทั่งป้าป้อมใกล้จะเปิดโรงเรียนชื่อว่า Deva Recipe อันนี้ล่ะค่ะเวลาป้าป้อมก็ไม่ได้ว่างมากนักก็จะเอาครูก๊อฟนี่แหละมาช่วยสอนแต่ในวันนี้ขอทดสอบฝีมือกันซะหน่อยเราจะทำยำใหญ่ใช่ไหมใช่ค่ะทำไมถึงต้องให้ครูก๊อฟมาช่วยเครื่องมันเยอะมากๆค่ะเยอะแต่เครื่องนะคะแต่ไม่ยากรับรองค่ะนี่ตกลงว่าเริ่มไปแล้วค่ะเปิดห้องเข้ามาทำเรียบร้อยแล้วค่ะครูก๊อฟได้เตรียมเครื่องที่เป็นเนื้อสัตว์และของที่ต้องลวกต้มแต่ดูซิเนี่ยยังไม่ทันเลยยังไม่ได้ต้มไข่ไม่เป็นไรค่ะสิ่งที่ป้าป้อมห่วงที่สุดอย่างแรกก็คือน้ำยำต้องละเอียดและทิ้งจนเย็นอย่างที่บอกนะคะว่าน้ำยำเนี่ยเราต้องเคี่ยวแล้วทิ้งให้เย็นก่อนที่จะเอามายำเพราะมิฉะนั้นเนี่ยผักในยำของเราเนี่ยจะสลดหมดหาความกรอบไม่ได้ดังนั้นวันนี้ป้าป้อมจะยืนคุมให้ครูก๊อฟเป็นคนทำค่ะเตรียมเครื่องยำเลยตามตำราของป้าป้อมนะคะน้ำยำในสูตรนี้ก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ10 เม็ดพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยนะคะป้าป้อมขอแถมนิดนึงว่าถ้าใครกลัวเผ็ดสามารถใช้แต่เนื้อไม่ใช้เม็ดก็ได้ค่ะเพราะยำใหญ่ไม่ใช่ยำที่เผ็ดมากอยู่แล้วสามารถเอาเม็ดออกทิ้งได้เรามาหั่นพริกแดงเลยค่ะสำหรับพริกชี้ฟ้าแดงนะคะเราก็จะมาหั่นให้เล็กลงเพื่อที่เราจะได้ปั่นให้ละเอียดง่ายขึ้นค่ะวันนี้นะคะป้าป้อมเนี่ยใจดีใช้เครื่องปั่นเหมือนเดิมคนโบราณเขาตำค่ะแต่ป้าป้อมก็ให้ปั่นตามตำราครัวชั้นสูงเราสามารถใช้เครื่องทุ่นแรงได้นะคะการต้มไข่นะคะป้าป้อมจะใส่ไข่ลงไปในน้ำเดือดแล้วยืนคนเพื่อให้ไข่แดงหมุนไปอยู่ตรงกลางค่ะคนไปประมาณ3 นาทีก็ปล่อยทิ้งได้ค่ะสำหรับไข่ต้มแข็งเราก็หั่นพริกชี้ฟ้าแดงเสร็จแล้วค่ะต่อไปเราไปเตรียมเครื่องปรุงอื่นสำหรับทำน้ำยำกันนะคะป้าป้อมเลือกกระเทียมกลีบใหญ่เพราะว่าจะได้ปอกง่ายๆนับจำนวนกันง่ายๆไปเลยค่ะเราหั่นรากผักชีให้เล็กลงนะคะเพื่อที่จะได้ปั่นให้ละเอียดง่ายขึ้นค่ะรากผักชีเท่าไหร่นะ1 ช้อนโต๊ะค่ะรากผักชีเนี่ยค่ะคำว่า1 ช้อนโต๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกใช้ประมาณสัก 2-3 รากก็พอค่ะแค่นี้เองหลักของเขาอยู่ที่พริกชี้ฟ้าสีแดงๆนี่แหละค่ะก็เครื่องปั่นละเอียดที่เราเรียกว่าเบลนเดอร์นั่นเองวันนี้จำนวนมากป้าป้อมก็เลยขอเปลี่ยนเป็นโถใหญ่สำหรับเครื่องปรุงน้ำยำที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้นะคะเราจะใช้แค่พริกชี้ฟ้าแดงกระเทียมรากผักชีน้ำส้มสายชูจำนวน1 ถ้วยตวงหรือ250 มิลลิลิตรค่ะแม่นนะเธอ
แม่นนะลองไม่แม่นสิ ไม่แม่นไม่ได้ค่ะ ไม่แม่นโดนตีแน่ๆเลย เพราะว่าครูก๊อฟเนี่ยค่ะเขาจะสอนแทนป้าป้อมในบางคอร์สและเชื่อได้แน่ว่าจะได้สูตรจริงๆของป้าป้อมร่วม10 ปีเนี่ยถ้าไม่ได้ก็ต้องโดนทำโทษกันบ้างแหละใช่ไหมคะ แล้วเราก็ใส่น้ำส้มสายชูจำนวน1ถ้วยตวงหรือ250 ml ลงไปนะคะ จากนั้นก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ การใช้เครื่องปั่นที่เป็นปั่นของเหลวแบบนี้นะคะป้าป้อมแนะนำอย่าใส่น้ำมากเกินไปถ้าใส่ของเหลวมากเกินไปเครื่องปรุงต่างๆที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยจะดีดขึ้นกระเด็นขึ้นเพราะฉะนั้นน้ำขนาดนี้พอประมาณใช้ได้เลยค่ะจริงๆเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องละเอียดขนาดเครื่องแกงก็ได้ค่ะเพราะว่าการมีเนื้อสัมผัสของความเป็นพริกเม็ดพริกเนี่ยมีเสน่ห์นะคะส่วนผสมต่อไปคืออะไรคะคือของแห้งค่ะก็จะเป็นน้ำตาลทราย2ถ้วยตวงนี้เป็นถ้วยตวงของแห้งนะคะไม่ใช่ถ้วยตวงของเหลวใช้ถ้วยตวงยังต้องบอกเลยค่ะพูดเหมือนกันเดะเลยค่ะเดี๋ยวเห็นไหมคะเขาถอดแบบมาได้ขนาดนี้ค่ะเดี๋ยวคนเรียนจะเข้าใจผิดค่ะแล้วนี่เวลาถอดแบบมาขนาดนี้จะดุเท่ากันไหมไม่น่าเท่าค่ะน่าจะเบากว่าเยอะเลยแล้วก็เกลือป่นอีก1ช้อนโต๊ะค่ะเราก็จะตั้งไฟเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะสำหรับน้ำจิ้มนะคะเราต้มที่ไฟแรงเลยเหตุผลที่ต้มเนี่ยเราต้องการให้พริกกระเทียมและรากผักชีสุกจะได้ไม่มีกลิ่นฉุนๆเขียวๆให้รำคาญใจรสชาติจะนุ่มนวลและป้าป้อมบอกได้เลยว่าน้ำจิ้มนี้สามารถใช้เป็นน้ำจิ้มไก่สูตรประจำบ้านเราได้ค่ะดูสิคะสีแดงของพริกแดงวันนี้เราได้พริกแดงมาสวยนะเม็ดก็ใหญ่สวยก็สวยนี่ค่ะสำหรับน้ำจิ้มเนี่ยนะคะเราต้มที่ไฟแรงพอเดือดแล้วเราก็ลดลงมาเป็นไฟกลางเคี่ยวต่อไปให้งวดนิดหนึ่งป้าป้อมนี่แหละค่ะจะเป็นลูกมือในการดูแลน้ำยำใหญ่หม้อนี้และจะให้ครูก๊อฟโชว์ฝีมือการใช้มีดของครูก๊อฟค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วยำใหญ่เนี่ยมีการหั่นเยอะมากเลยค่ะเอาละค่ะขอยกการหั่นให้ครูก๊อฟทีละอย่างเลยค่ะได้ค่ะงั้นป้าป้อมช่วยคั่วงาให้หน่อยนะคะสรุปแล้วเขาให้ป้าป้อมเนี่ยยืนเฝ้าหน้าเตาหน้ามันอยู่คนเดียวค่ะเขาจะยืนสวยๆหน้าเขียงค่ะป้าป้อมจะคั่วงาเนี่ยนะคะอย่าคั่วไฟแรงมากคั่วไฟกลางๆแล้วให้เขาค่อยๆเหลืองขึ้นแต่อย่าใจร้อนค่ะใครเร่งไฟงาไหม้ทุกทีเห็นหรือยังคะว่ายำใหญ่อะป้าป้อมไม่สามารถจะทำคนเดียวได้ครูก๊อฟมาเนี่ยถูกใจเลยค่ะงั้นเรามาเริ่มหั่นแตงกวากันก่อนนะคะเริ่มแรกคือปอกเปลือกค่ะแตงกวานะคะหั่นแฉลบเอาแต่เนื้อค่ะไม่เอาส่วนที่เป็นเม็ดนะคะต่อไปเป็นหัวไชเท้านะคะเราก็จะปอกเปลือกแล้วก็หั่นแฉลบบางๆคล้ายๆแตงกวาเมื่อกี้ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะต้องให้บางไม่ให้หนาค่ะเพราะว่ามันจะมีรสขื่นค่ะถ้าหั่นหนาแล้วเราจะแก้รสขื่นของหัวไชเท้าได้ยังไงถ้าเราแฉลบแล้วเราก็จะแก้รสขื่นด้วยวิธีการเอาไปขยำเกลือแล้วก็ล้างน้ำอีกทีนึงค่ะจะช่วยได้งั้นเรามาเริ่มทำหัวไชเท้ากันเลยนะคะเทคนิคในการฝานหัวไชเท้านะคะคือเราใช้หัวไชเท้ายันไว้ที่เขียงแล้วก็ค่อยๆเฉือนค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆค่ะสำหรับหน้าเตานะคะน้ำจิ้มของป้าป้อมลดเป็นไฟกลางเคี่ยวไปแล้วขณะนี้ค่ะงาที่ป้าป้อมคั่วไว้บนเตาเริ่มเหลืองได้ที่แล้วเห็นสังเกตความต่างไหมคะสีเหลืองกับงาที่ยังไม่คั่วค่ะเห็นข้อเปรียบเทียบไหมคะหัวไชเท้าเราน่าจะพอแล้วนะคะขั้นต่อไปก็คือเอาใส่ชามจากนั้นก็โรยเกลือค่ะหลังจากที่โรยเกลือไปแล้วนะคะเราก็ขยำโดยออกแรงสำหรับหัวไชเท้าที่ฝานบางๆนะคะเน้นให้บางเพราะว่าเราจะต้องเอาไปขยำให้นิ่มเพื่อให้ลดรสขื่นของหัวไชเท้าค่ะและให้สังเกตดูว่าเมื่อขยำเกลือแล้ว
หัวไชเท้าจะคายน้ำออกมาเห็นไหมคะหลังจากนั้นเราก็บีบน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะเอาไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะสำหรับน้ำยำนะคะ เมื่อเราต้มจนเดือดลดลงมาเป็นไฟอ่อนป้าป้อมเคี่ยวต่อไปอีกประมาณ 15-20 นาที สิ่งที่สังเกตเห็นได้ง่ายๆก็คือกลิ่นของน้ำส้มสายชูจะลดลงและกลิ่นเขียวๆของพริกจะหายไปค่ะเขาจะเริ่มมีความข้นในตัวเขาขึ้นมาและตอนนี้ปิดไฟทิ้งให้เย็นแค่นี้เป็นอันว่าน้ำยำใหญ่ของเราสำเร็จรอเครื่องปรุงได้เลยค่ะน้ำยำที่ฝากไว้เนี่ยเรียบร้อยแล้วครูก๊อฟจะทำอะไรต่อหลังจากที่เอาหัวไชเท้าไปล้างน้ำนะคะแล้วเราก็จะมาบีบน้ำออกให้หมดค่ะเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะหัวไชเท้าของเราบีบให้แห้งเพราะว่าถ้าหัวไชเท้าเปียกๆเนี่ยเขาจะไปทำให้น้ำยำของเราเสียรสค่ะนี่คืออีกเทคนิคนะคะในการทำยำใดๆก็ตามถ้าเราปรุงน้ำยำไว้แล้วเนี่ยเราควรจะให้เครื่องปรุงทั้งหลายแห้งสนิทค่ะป้าป้อมขอมาดูทางฝั่งป้าป้อมบ้างของป้าป้อมนี่คือฝั่งของเนื้อสัตว์และของที่ต้องลวกนะคะนี่ค่ะอกไก่เนื้อหมูกุ้งสดลวกเห็ดหูหนูหนังหมูและอันนี้คือปลาหมึกแห้งย่างค่ะย่างเพื่อที่เขาสุกแล้วเราจะได้เอาออกมาฉีกเป็นเส้นๆเดี๋ยวป้าป้อมจะลงมือฉีกเป็นเส้นๆระหว่างที่ครูก๊อฟหั่นผักแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลสำเร็จกันว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรลำดับต่อไปเราก็จะมาฝานแครอทกันนะคะเริ่มจากปอกเปลือกเช่นเคยค่ะสำหรับอกไก่นะคะเราฉีกออกเป็นเส้นไม่ต้องบางมากแหมจะใส่ไก่ทั้งทีนะเส้นบางเกินไปเดี๋ยวไม่รู้ป้าป้อมเลือกฉีกเป็นเส้นประมาณขนาดนี้ค่ะสิ่งที่ต้องฉีกเป็นเส้นอีกอย่างหนึ่งและค่อนข้างจะลำบากนะคะนั่นก็คือปลาหมึกแห้งค่ะจริงๆแล้วป้าป้อมเนี่ยเคยใช้ทั้งสองแบบคือใช้แบบซื้อมาปิ้งเองตัวเล็กๆปิ้งในกระทะให้ร้อนๆนี่แหละค่ะแล้วก็ทุบซะเล็กน้อยทุบเสร็จแล้วป้าป้อมก็เอามาฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะสำหรับปลาหมึกแห้งเนี่ยป้าป้อมจะฉีกให้เป็นเส้นเล็กหน่อยนะคะเพราะเขาค่อนข้างเค็มถ้าชิ้นใหญ่เดี๋ยวจะเคี้ยวไม่ออกนี่ค่ะป้าป้อมต้องการชิ้นขนาดนี้เท่านั้นเองค่ะครูก๊อฟมาช่วยกันฉีกปลาหมึกหน่อยจ้ะแล้วเดี๋ยวจะสัญญาว่าจะไปช่วยหั่นผักได้เลยค่ะเพราะว่าปลาหมึกนี่ต้องการความช่วยเหลือจริงจังมากเนื่องจากปลาหมึกเนื้อมันแข็งนะคะและเราก็ต้องการฉีกให้เป็นเส้นเล็กๆอย่างที่ป้าป้อมให้ดูเมื่อกี้นี้ถ้าสมมติว่าฉีกปลาหมึกแล้วเส้นหนาเกินไปเนี่ยเขาจะเค็มไปและจะเหนียวเคี้ยวไม่ออกค่ะป้าป้อมเลือกใช้ปลาหมึกอีกแบบหนึ่งก็คือปลาหมึกรสเข็นที่เขาปิ้งแล้วเขาบดมาแล้วอันนั้นน่ะรับรองเลยแจ๋วค่ะฉีกง่ายมากตอนนั้นน่ะมีผู้ช่วยหลายคนเลยนะคะแต่ในที่สุดเนี่ยเขาจ้างลูกจ้างชั่วคราวมาคือครูก๊อฟนี่แหละแต่มายืนขายของให้เราแล้วก็เด็กคนนี้หน่วยก้านดีไม่ใช่ขายของอย่างเดียวแต่เป็นคนที่รู้ด้วยว่าตัวเองกำลังขายอาหารอะไรอธิบายที่มาที่ไปของอาหารได้ป้าป้อมก็เลยคิดว่าคนแบบนี้แหละป้าป้อมอยากได้มาเป็นผู้ช่วยเพราะว่าเป็นคนที่เก็บรายละเอียดใส่ใจรายละเอียดแล้วก็จริงๆค่ะทุกวันนี้สูตรอยู่ที่ใครคะอยู่ที่หนูค่ะรับไปเลยค่ะสูตรอยู่ที่หนูค่ะเมื่อกี้ขอแรงเข้ามาช่วยฉีกปลาหมึกตอนนี้ต้องทำงานใช้คืนป้าป้อมจะไปช่วยครูก๊อฟกรีดขึ้นช่ายคำว่ากรีดคือเราจะหั่นให้มันเป็นข้อสั้นๆก่อนค่ะแล้วเอาข้อนั้นแหละมากรีดให้เป็นเส้นเล็กๆขึ้นช่ายนะคะเราใช้แต่ก้านเมื่อหั่นเป็นท่อนสั้นๆแล้วเอามากรีดให้เป็นเส้นเล็กๆถ้าเราล้างขึ้นช่ายก่อนและเอามากรีดเส้นจะค่อนข้างตรงแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเรากรีดแล้วเอาไปแช่น้ำ
เส้นจะงอแล้วหงิกม้วนเป็นวงกลมเลยค่ะคิดว่ายังไงที่ต้องมาอยู่ข้างๆป้าป้อมเนี่ยก็งงอยู่ค่ะตอนแรกเพราะว่าเขาก็ไม่ได้คุยจริงจังมากเขาก็แค่บอกว่าโอเคชอบถูกใจโน่นนี่นั่นแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรก็หลังจากเสร็จเขาแช่ที่เซ็นทรัลชิดลมตอนนั้นก็นอนอยู่บ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งจนเขาโทรมาตามตัวว่าทำไมเธอไม่ไปทำงานฉันรับเธอแล้วนะทำไมเธอไม่มาทำงานที่ออฟฟิศหนูก็เลยว่ารับตอนไหนคะก็เห็นแค่คุยเฉยๆว่าทำงานโอเคอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะแต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มเล็กๆแล้วก็ค่อยๆช่วยกันมาเรียกว่าไม่ต้องบอกกันดีกว่าว่าจะมาเป็นผู้ช่วยไหมแต่พอช่วยงานแล้วก็ถูกจริตนะคะครูก๊อฟเขามีแรงในการเถียงแต่สิ่งที่ทำงานกันมาได้ทุกวันนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เขาผิดแล้วโดนเราตำหนิเขาจะรับและเขาจะแก้ไขที่สำคัญเขาไม่ทำผิดซ้ำซากค่ะซึ่งอันนี้ถูกใจป้าป้อมมากเลยป้าป้อมไม่ชอบคนที่เตือนแล้วก็ยังผิดอีกจำไว้เลยนะคะทุกคนเวลาทำงานถ้าเราโดนตำหนิอย่าโกรธอายุเรายังน้อยทำผิดไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้าผู้ใหญ่ใจดีเขาคอยแก้ไขแล้วเขาสอนเราเก็บไว้ให้หมดนะคะเขาสอนอะไรเนี่ยสำหรับหอมใหญ่นะคะไม่มีอะไรมากเลยค่ะแล้วก็แค่หั่นให้บางๆอะค่ะบางเท่าที่จะบางได้เพราะว่ากลิ่นจะได้ไม่ฉุนมากค่ะจะได้รับประทานง่ายด้วยค่ะเป็นบางๆแต่เป็นเสี้ยวอย่าเป็นครึ่งวงกลมเพราะว่าเราล้อกับเครื่องประกอบอื่นๆที่เขาออกมาในแนวที่เป็นเส้นค่ะนี่นะคะสำหรับหอมใหญ่หั่นให้บางประมาณนี้เลยนะคะส่วนเห็ดหูหนูนะคะไม่ว่าดอกใหญ่ดอกเล็กที่เราจะได้มามันจะมีแกนตรงกลางแบบนี้ซึ่งเราจะเอามันออกค่ะกรีดเหลือแต่ตัวเนื้อเห็ดแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะหั่นเป็นเส้นเหมือนกันค่ะและเนื้อสัตว์นะคะที่เหลือก็คือกุ้งกับเนื้อหมูแล้วก็หนังหมูนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเราซื้อมาหั่นเรียบร้อยต้มอย่างเดียวค่ะให้หนังหมูสุกส่วนหมูต้มทั้งก้อนเราจะหั่นออกมาเป็นแผ่นบางๆคราวนี้กุ้งป้าป้อมจะให้ครูก๊อฟหั่นเพราะกุ้งต้องมีการแฉลบให้เป็นตัวบางๆค่ะนี่แหละค่ะอาหารโบราณเนี่ยต้องใช้ความประณีตกุ้งเนี่ยเราอยากได้ชิ้นบางๆแต่เราก็ต้องการให้ทรงรูปของกุ้งยังอยู่ครบถ้วนนะคะอันนี้เป็นเทคนิคในการใช้มีดค่ะการใช้มีดเนี่ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยอาศัยความชำนาญค่ะแรกเราอาจจะใช้มันช้าๆหน่อยคล่องตัวแล้วค่อยเพิ่มความเร็วอย่าประมาทนะคะถูกใจมากเลยค่ะกุ้งตัวบางขนาดนี้เวลารับประทานกับเครื่องที่เราเพียรพยายามหั่นให้เล็กลงเนี่ยจะเข้ากันได้ดีเลยค่ะส่วนหมูต้มนะคะเราย่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็หั่นหมูเป็นแผ่นบางๆค่ะส่วนไข่ต้มนะคะเราจะมาแยกไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงออกจากกันก่อนสำหรับไข่ขาวนะคะเราจะมาหั่นเป็นเสี้ยวบางๆคล้ายๆกับหอมใหญ่ที่เราหั่นไปเมื่อกี้ค่ะหมูต้มป้าป้อมหั่นเสร็จแล้วเป็นแผ่นบางขนาดนี้ค่ะเครื่องเตรียมไว้มากมายหลายอย่างสมชื่อยำใหญ่ใส่สารพัดเลยนะคะเราเหลือเด็ดผักอีก2อย่างนั่นคือใบผักชีและใบสะระแหน่เราจะแบ่งกันเด็ดเพราะว่าตอนนี้ถั่วลิสงคั่วป่นเราไม่ต้องทำเราสามารถซื้อสำเร็จได้เอามาบดเองได้หรือที่เขาบดเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้ทุ่นเวลาเราไปได้อีกค่ะแต่ตอนนี้นะคะเราจะมาแบ่งกันเด็ดผักค่ะอย่างผักชีเนี่ยนะคะเราต้องเด็ดจริงจังให้ได้ใบอย่างเดียวป้าป้อมไม่เอาก้านนะคราวนี้เดี๋ยวระคายคอให้ได้ใบอย่างเดียวจริงๆนี่ค่ะใบเล็กใบน้อยใส่เลยถ้าใบใหญ่ๆนะคะป้าป้อมยังจะฉีกออกอีกแบบนี้ป้าป้อมจะฉีกเป็น3ชิ้นค่ะส่วนใบสะระแหน่ก็เด็ดเฉพาะใบเหมือนกันค่ะแต่ถ้าใบไหนใหญ่แล้วก็มาฉีกให้มันเล็กลงนะคะโอ้โหพูดเหมือนป้าป้อมเป๊ะเลยนะเนี่ยไม่ต่างกันเลยค่ะ แล้วยากกว่าตรงไหนคะก็เหมือนกันละค่ะจริงๆแล้วอาหารโบราณมันเป็นงานละเอียดนะจริงค่ะ
ต้องใส่ใจในการทำอะค่ะความละเอียด และจะบอกให้เลยว่ามันอร่อยคุ้มค่านะคะ วันนี้เนี่ยนะคะป้าป้อมชวนครูก๊อฟมาทำยำใหญ่นอกจากการใช้แรงงานที่ต้องทำงานละเอียดเป็นจำนวนมากแล้วป้าป้อมจะเอาครูก๊อฟมาทดสอบด้วยว่าเมื่อป้าป้อมเปิดโรงเรียนแล้วครูก๊อฟมีความละเอียดแม่นยำเท่าป้าป้อมไหมป้าป้อมได้พบว่าเธอละเอียดกว่าอีกค่ะบางครั้งหลังจอป้าป้อมโดนดุนะคะทำอะไรไม่เรียบร้อยเนี่ยครูก๊อฟดุเอาค่ะแต่ให้มั่นใจนะคะใครอยากหัดทำอาหารไทยให้ง่ายๆในบ้านตัวเองเราไปเจอกันที่ Deva Recipe อย่างน้อยป้าป้อมกับครูก๊อฟจะช่วยกันสอนโดยละเอียดให้ทุกคนกลับไปทำที่บ้านได้ค่ะให้ละเอียดเท่าเดิมนะเธอค่ะได้ค่ะแล้วเธอจะดุไหมไม่ดุค่ะสัญญานะสัญญาค่ะในคลาสจะมีแต่ความสุขและก็เสียงหัวเราะค่ะจริงๆนะคะไม่หัวเราะทวงเลยค่ะในส่วนของเนื้อสัตว์หรือของที่ต้องผ่านการต้มลวกจนสุกก่อนเอามาหั่นนะคะนั่นก็คือหนังหมูอกไก่ต้มหมูต้มกุ้งต้มเห็ดหูหนูลวกไข่ต้มและปลาหมึกย่างฉีกฝอยค่ะในส่วนของผักล่ะครูก๊อฟในส่วนของผักก็จะมีแตงกวาหัวไชเท้าแครอทขึ้นฉ่ายหอมใหญ่ใบผักชีแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะส่วนถั่วงาก็คืองาขาวคั่วและถั่วลิสงบดเราตรวจทานเครื่องปรุงครบแล้วใช่ไหมคะครบแล้วค่ะเราจะมานำทุกอย่างมาเจอกันให้เป็นยำใหญ่อย่างแรกเลยเมื่อกี้นี้ไข่แดงที่เก็บไว้ไม่ทิ้งค่ะครูก๊อฟบี้นี่แหละค่ะการบี้ไข่แดงลงไปในยำมันจะทำให้ยำเนี้ยกลายเป็นเหมือนสลัดน้ำข้นขึ้นมาทันทีเลยมันจะมีความนวลของไข่แดงเอาละค่ะเรียบร้อยใช่ไหมคะเรียบร้อยค่ะป้าป้อมจะคอยเอาเครื่องปรุงลงนะป้าป้อมจะทำทุกอย่างให้ง่ายนะคะใส่ลงไปพร้อมกันหมดเลยอะไรมากอะไรน้อยเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยค่ะน้ำยำของเราเนี่ยเป็นรสชาติที่ลงตัวอยู่แล้วดังนั้นใส่มากน้อยเท่าไหร่กะเอาเลยตามผักที่เราใส่เห็นไหมคะคลุกให้ถึงไข่แดงข้างล่างที่เราบี้ไว้ลงมาแจ๋วเก่งนะเนี่ยสูตรเขาดีโรยถั่วลงไปคลุกค่ะคลุกค่ะโอ้โหดูสิคะพอรวมกันแล้วสีสันสวยงามโอ้น่ารับประทานจริงๆบอกเลยนะคะถ้ามาเรียนที่ Deva Recipe คุณก็จะทำอาหารออกมารสชาติเดียวกับที่ป้าป้อมและครูก๊อฟทำเลยค่ะคราวนี้ครูก๊อฟจะตักลงจานการตักอาหารลงจานเนี่ยเราไม่ต้องจัดอะไรมากมายแค่ตักให้ดูน่าอร่อยสีสันไปทั่วถึงสวยงามเป็นใช้ได้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำใหญ่ใส่สารพัดซึ่งใครๆก็ทำได้อยากทำยำใหญ่ได้ง่ายๆไปเจอครูก๊อฟกับป้าป้อมได้ที่ Deva Recipeเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ